ก็เดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออกมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่ชายหาดหัวหินไปครับเที่ยงแล้วเนี่ยนี่เราเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วงงออกแก้มเลยไปครับเดี๋ยวไปชายหาดหัวหินก็เราได้ที่จอดรถแล้วครับมาหาหัวหินที่จอดรถมันจะหายากก็เลยมาจอดตรงวัดมาตรงข้างๆกับหาดมาแรกๆก็เต็มอ่ะต้องวนพอดีมีช่องก็เลยเสียบเลยเดี๋ยวเราจะไปหาดหัวหินครับนี่แน่นะหัวหินแม่งไม่ค่อยมีที่จอดรถเลยเดี๋ยวไปดูครับข้างทางมีร้านอาหารเต็มเลยอ่ะเป็นร้านเหล้าอ่ะดูดิครับที่จอดรถแน่นเลยดึกบรรยากาศน่าจะดีแห้งร้านเหล้าเพียบเลยเดี๋ยวจะเดินไปที่หาดกันครับเดินมาเรื่อยๆครับใช่แล้วค่ะเรากำลังจะเดินไปที่ชายหาดทับทิมนี่สะดุดนี่มีร้านค้าเพียบเลยเซเว่นไปดูครับชายหาดเฮ้ยไก่ย่างกี่มั้งไปซื้อปลากระเพราเย็นก็ใกล้ถึงชายหาดแล้วครับจะมีร้านของกินเพียบเลยบริเวณนี้ได้มีร้านอาหารเต็มเลยคนเยอะอยู่เหมือนกันเราจะไปลงที่หาดนะครับใกล้ถึงหาดแล้วทางลงหาดก็จะเจอสถานีตำรวจท่องเที่ยวนะครับอยู่ซอยหัวหิน61นะครับของขาดเต็มเลยโอ้ยร้อนไม่ถึงแล้วร้อนเนี่ยร้านของขายเต็มเลยครับทางลงหาดบางคนที่ดูเหมือนกันก็จะทำหูที่อย่างนี้อ๋อนั่นเจียวไปที่รถหรือที่หนอปักคอขึ้นอยู่ได้แล้วครับทีนี้มาเดินดูก่อนครับพี่ไม่รู้ไม่เป็นไรมีม้าเต็มเลย20 นาที 300ครับโอ้เดินเล่นไหมคะม้าเด้อไม่จับนะมันกัดแล้วนะไม่กัดไม่กัดดูครับโอเค
ดูครับอันนี้ก็มาถึงชายหาดหัวหินอยากขี่ม้า มาเดินขี่ม้าวะล่ะถ่ายรูปเล่นหน่อยจะถ่ายรูปหน่อยก็นี่ครับเป็นบรรยากาศหัวหินเหยียบกลายเป็นเขาตะเกียบ ใช่หรอ ใช่นั่นนะเขาตะเกียบอยู่ ร้อนน่ะ ฮะ ร้อน เราไปเดินบริเวณยาวมากกิโลเลยเรียกว่าอะไรครับเนี่ยมาเคยหาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเหรอปลากระเบนตายแล้ว ตายแล้ว นี่ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ ดินทะเลครับเนี่ยน้ำใสแถวเลยครับบรรยากาศน่าเล่นมากเยอะคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะข้างหลังก็เป็นโรงแรมครับเที่ยวกันได้ครับที่นี่บรรยากาศดีครับน้ำใสครับเรามีปลาว่าตรงน้ำบ้างหมายถึงว่าสมบูรณ์ไม่ไกลจากกรุงเทพ200 กว่าโลบรรยากาศน้ำใสมากเราไปเดินไม่แย่ครับร้านเดินนะครับ เหมือน เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นต่อนะครับเราจะไปเดินเล่นที่ตลาดนาอัมพวาครับผม นี่เราจะไปกระบุน เนี่ย แล้วจะไปถ่ายเป็นกระบุนปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะ เฮ้ย เป็นวุ้นอะที่นี่ไงเนี่ยพาไปดูเฮ้ยพาไปดูเลยว่าเรียกว่าอะไรชื่ออะไร